ใครยังไม่ได้เปลี่ยนใครยังไม่ได้รับเอาไปติดเดี๋ยวไปรับที่ห้องประชาสัมพันธ์ด้านในนะครับแต่ที่ผมกล่าวรู้ยันเนี่ยจะมีด้วยกัน2แบบ2สีให้เข้าบ้านเราคุ้มครองปกปักรักษาทุกคนภายในบ้านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขใบสีแดงเขาเรียกว่ายันไฉสิงเอี้ยโชคลาภติดคู่กันครับให้ต่ำกันนิดนึงติดคู่กันจะได้โชคลาภวาสนาสิ่งที่ดีๆนะเข้ามาในชีวิตเราบ้านเราเดี๋ยวรับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ด้านในซ้ายมือห้องกระจกฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ทำถวายงานเจสัก100 บาทเหมือนเราได้ใส่บาตรตักบาตรเพราะว่าเราจะได้นำรายชื่อเข้าร่วมสวดมนต์ถวายพระทหารเจในวันพระจีนของทุกท่านด้วยนะครับ